สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ครับมาคุยกันถึงเรื่องอุปกรณ์กล้องและก็เลนส์นะครับกับราคาที่ค่อนข้างแข่งครับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีจำพวกแรมสตอเรจนะครับมันก็ราคาค่อนข้างที่จะปั่นป่วนพอสมควรนะครับเนื่องจากตลาด AI เนี่ยเข้ามากินส่วนแบ่งทางตลาดนะครับทำให้ผู้ผลิตเนี่ยเขาไปโฟกัสเพื่อไปผลิตของให้กับกลุ่ม AI มากกว่ากลุ่มบริโภคทั่วๆไปนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันผันผวนมากๆนะครับทั้งที่เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยพอเวลาผ่านไปเนี่ยราคามันจะลงมาเรื่อยๆแต่ทีนี้พอของมันเริ่มขาดตลาดเนี่ยราคามันก็จะเริ่มไต่ค่อยๆไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอมาคุยถึงเรื่องราคาที่มันมีความผันผวนเนี่ยผมก็เลยมามองกับอุปกรณ์ที่ผมใช้และอุปกรณ์ที่ผมชอบและเป็นอุปกรณ์ที่ผมสะสมด้วยนะครับก็คือทั้งกล้องและก็เลนส์นะครับกับราคาที่ค่อนข้างแข็งโดยเฉพาะกับตัวเลนส์จะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ราคาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแข็งมากๆอย่างหนึ่งนะครับจากที่ผมเคยเห็นมานะครับเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับกล้องเนี่ยสำหรับผมราคามันไม่ได้แข็งมากแต่กับตัวเลนส์เนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะแข็งกันเลยทีเดียวนะครับเวลาผมจะเลือกซื้ออุปกรณ์กล้องหรือเลนส์สักอย่างนะครับผมก็จะศึกษาอุปกรณ์ชิ้นนั้นแบบเบื้องลึกเลยนะครับสำหรับผมนะครับเวลาผมจะสะสมพวกอุปกรณ์กล้องหรือเลนส์เนี่ยผมจะเลือกไปทางเลนส์มากกว่าทางกล้องนะครับคือทางกล้องเนี่ยผมต้องดูว่าการใช้งานของผมเนี่ยมันใช้งานในลักษณะแบบไหนและกล้องตัวไหนเนี่ยมันถึงจะตอบโจทย์ส่วนนั้นให้กับผมนะครับส่วนเลนส์เนี่ยโอ้โหมีให้เล่นหลายอย่างเลยนะมีทั้งระยะมีทั้งค่า f มีทั้งแบบว่าเลนส์ที่มันเหมาะกับงานลักษณะภาพนิ่งวิดีโออะไรมันจะมีแบบค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับและที่สำคัญอีกอย่างเลยก็คือเลนส์เนี่ยพอเราซื้อมานะครับสมมติคุณซื้อมือหนึ่งมาเนี่ยพอคุณไปขายต่อมือสองเนี่ยราคามือสองเนี่ยมันจะแข็งอยู่สักระยะหนึ่งเลยนะครับและราคาเลนส์เนี่ยถ้าคุณดูแลรักษามันดีๆเนี่ยในความรู้สึกผมรู้สึกว่าราคามันไม่ค่อยตกยกเว้นในบางกรณีอย่างเช่นเลนส์ตัวนั้นนะครับมันออกมาร์ค2ออกมานะครับมาร์คแรกเนี่ยราคามันก็จะลดลงมานะครับแต่มันก็จะลดลงมากี่เปอร์เซ็นต์นั้นก็ต้องไปดูกันนะครับแล้วพอมันลดลงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยราคามันจะคงที่อย่างนั้นอยู่นานเลยนะครับพอราคามันจะปรับลงไปอีกนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเทคโนโลยีส่วนมากนะครับพอระยะเวลามันผ่านไปนานๆนะครับเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ราคาเนี่ยมันจะค่อยๆล่วงลงมาเรื่อยๆนะครับและล่วงช้าล่วงเร็วเนี่ยมันต้องอยู่กับอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆด้วยนะว่าเป็นอุปกรณ์ชนิดไหนอย่างเช่นถ้าเป็นพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์มือถือพวกนี้ผมรู้สึกว่าราคามันจะล่วงลงมาแบบค่อนข้างเร็วเลยนะครับแต่ถ้าเป็นกล้องกับเลนส์เนี่ยผมรู้สึกว่าราคามันจะล่วงลงมาช้าหน่อยนะครับโดยเฉพาะเลนส์เนี่ยราคามันไม่ค่อยล่วงเท่าไหร่นะนานๆจะเห็นมันล่วงทีหนึ่งนะครับแล้วราคาค่อนข้างที่จะแข็งมากนะครับส่วนกล้องเนี่ยราคามันจะทรงๆอยู่ประมาณปี2ปีนะครับพอตัวใหม่เขาออกมาเนี่ยราคาก็จะค่อยๆลงมาตามกลไกของตลาดไปนะครับแต่ก็จะมีกล้องบางตัวนะที่ผมรู้สึกว่าราคาพอมันล่วงลงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยราคามันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นเลยนะครับและไม่ค่อยลงมาแล้วนะครับเหมือนว่าเป็นราคาจุดที่ว่าเป็นจุดคุ้มของกล้องตัวนี้แล้วนะครับซึ่งมันก็ต้องเป็นตัวไปนะครับทีนี้นอกจากเรื่องตัวใหม่ตัวเก่านะครับมันยังมีเรื่องเลนส์ค่ายเลนส์นอกค่ายด้วยนะครับเลนส์นอกค่ายเนี่ยส่วนมากราคาก็จะร่วงลงมาไวกว่าเลนส์ในค่ายเป็นเรื่องปกติและมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆด้วยอย่างเช่นว่าคนใช้เยอะไหมความต้องการในตลาดเป็นไงตัวเล็กตัวใหญ่อะไรคือมันมีปัจจัยแบบว่าอยู่หลากหลายอย่างเลยนะครับแต่ส่วนมากจากที่ผมมองในตลาดมานะผมรู้สึกว่าเลนส์เนี่ยราคามันไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับผมแทมลอน150-600 G2 นะครับไอตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาน่าจะสักประมาณ4ปีหรือเกือบ5ปีแล้วนี่แหละครับเป็นเลนส์ที่ผมใช้น้อยและเป็นเลนส์ตัวที่มีคนมาขอซื้อต่อเนี่ยเยอะที่สุดแล้วก็คือตัวนี้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะขายไปนะครับตัวนี้นะผมซื้อมาประมาณ 28,000 นะครับคือเป็นของประกันร้านแต่กดโค้ดลดไป 2,000 นะครับจาก 30,000 แต่ 28,000 นะสมัยกล้องประกันร้านนะสมัยนานมาแล้วนะครับที่ยังมีเลนส์ซูเปอร์เทเลขายอยู่นะผมซื้อตัวนี้มานะครับแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับและมันพอดีกันกับเพื่อนผมนะครับที่ซื้อการ์ดจอ RTX 3060 แรม12 กิกมาณช่วงนั้นพอดีนะครับเป็นช่วงบิตคอยกำลังเฟื่องฟูพอดีนะครับซื้อมาราคาเนี่ยเท่ากันเลยนะครับแต่พอมาปัจจุบันนี้ครับเล่นของผมเนี่ยผมไปเช็คราคากลางๆมาแล้วนะครับอยู่ประมาณ 25,000 นะครับอันนี้เป็นราคากลางๆนะครับส่วนการ์ดจอ RTX 3060 12 กิกที่ผมไปเช็คมาปัจจุบันนี้นะครับราคาอยู่ประมาณ 6,000 นะครับซึ่งราคามันก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับแต่บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไอ RTX 3060เพื่อนผมที่ซื้อมาเนี่ยมาซื้อตอนบิตคอยกำลังบูมการ์ดจอกำลังแพงถูกครับผมถ้า
คิดคำนวณจริงๆเนี่ยตอนบิตคอยน์เฟื่องฟูนะผมคาดว่าการ์ดจอเนี่ยน่าจะราคาที่มันสมเหตุสมผลในราคาประมาณหาร2นะครับจาก 28,000 ก็เท่ากับ 14,000 ผมตีไปว่าราคาปกติประมาณ 14,000 นะครับลดมาเหลือประมาณ 6-7,000 ก็ลดไปประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยครับส่วนเลนส์ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาลดลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ของผมเนี่ยมันเป็นประกันล้านไงถ้าเป็นประกันศูนย์ล่ะประกันศูนย์มันอยู่ประมาณ 42,900 ก็คือประมาณ 43,000 นะครับลดลงมาเหลือ 25,000 ก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะถ้าคุณซื้อมือหนึ่งแต่ถ้าเป็นประกันศูนย์นะราคามันจะไม่ใช่ 25,000 แล้วมันอาจจะไปแตะประมาณ 27,000 28,000 29,000 พวกนั้นนะครับราคาเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแต่อันเนี้ยมันต้องอยู่ที่ว่าราคากลางของเลนส์ตัวเนี้ยมันอยู่ณตอนไหนนะคือตัวเนี้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะมันลงไปถึงประมาณ 22,000 23,000 เลยนะแต่ปัจจุบันเนี้ยคือมันเป็นเลนส์ที่มันไม่ได้ผลิตแล้วจริงๆมันไม่ได้หายากมากหรอกแต่คนไม่ค่อยมาลงขายกันนะส่วนมากเขาไปเล่นพวกซิกมากันในตัวนี้เป็นตัว Tamron G2 นะเป็นตัวที่ผมชอบมากเอาไปใช้ถ่ายกีฬาถ่ายแอคชั่นถ่ายนกถ่ายรถตัวนี้เป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมันมากๆนะครับเป็นเลนส์ที่รู้สึกว่าใช้น้อยแต่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆครับต่อมาครับกับตัวกล้องกันบ้างนะครับตัวกล้องนะครับตัวนี้คือ Canon EOS R นะครับอันนี้ผมได้มือ2มาในราคาอยู่ที่ 23,000 นะครับถือว่าเป็นราคาที่โคตรถูกนะครับคือกล้องตัวนี้นะครับมันก็มีอายุมาประมาณ 7-8 ปีนะคือก็นานแล้วนะครับและกล้องตัวนี้เลยเนี่ยคือเขาซื้อตั้งแต่ตอนที่มันออก EOS R มาใหม่ๆนะครับก็คือเขาใช้งานมาแบบว่าคุ้มค่านะสมัยก่อน EOS R เนี่ยตัว 80,000 นะครับผ่านมา 7-8 ปีเนี่ยลดลงไปประมาณ 75% นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็หาซื้อได้ในราคาประมาณ 20,000 กลางๆ 20,000 ต้นๆถึง 30,000 นะครับก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในงานภาพนิ่งผมค่อนข้างชอบไฟล์ EOS R มากนะ30 ล้านพิกเซลเนี่ยมันเอาไปถ่ายทำไฟล์ออกมาได้ดีไฟล์ออกมาที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับDynamic Rangeอยู่ในเกณฑ์ที่มันใช้งานได้วิดีโอเนี่ยใช้งานทั่วไปได้ถ้าเกิดถ่ายแค่ Full HD 50-60เนี่ยตัวเนี้ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับแต่พอมาคุยเรื่องราคาเนี่ยมันก็ลดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะแต่คุณอย่าลืมนะเทียบระยะปีที่เขาใช้งานมา7 ปีอะ7 ปีราคาจาก 80,000 เหลือประมาณ 23,000 เนี่ยผมว่ามันคุ้มเลยนะมันคุ้มมากๆนะครับคือตัวนี้ตอนแรกชัตเตอร์มันประมาณ 301,000 นะครับแต่ว่าเขาเอาไปเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับก็รีไปรีมาเนี่ยตัวนี้ชัตเตอร์รันไปประมาณ 20,000 กว่าแล้วนะครับแต่ที่ผมไปถ่ายมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับและก่อนหน้านี้ EOS R เนี่ยผมจำได้ว่าช่วงปี 2021 เนี่ยราคา EOS R อยู่ประมาณสัก 44,000แล้วก็มันก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันใน2026เนี่ยราคาแตะประมาณ 20,000 กลางๆแล้วนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยลงมาตามเทคโนโลยีทั่วๆไปที่เราเห็นกันตามท้องตลาดนะครับแต่อุปกรณ์กล้องเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ถ้าเอามาขายในยังไงหลายๆคนในตลาดเนี่ยเขาก็ยังต้องการกันนะครับและยิ่งถ้าเป็นพวกกล้องแบบสายทำงานอย่างเช่น EOS R EOS R6 R5 พวกนี้มันเป็นกล้องสายทำงานอยู่แล้วนะยังไงถ้าเราใช้งานมานานๆถึงราคามันจะตกไปเยอะนะครับมันก็ถือว่าเป็นกำไรการใช้งานของเราไปแล้วครับต่อมาครับอีกตัวหนึ่งที่จะมายกตัวอย่างคือ Canon 90D กับ Sigma 1750 f2.8 ตัวนี้นะครับสำหรับกล้อง2ตัวนี้เนี่ยคือตอนนี้ผมบอกตามตรงว่ามันตกยุคไปแล้วปัจจุบันนี้มันมายุคมิเนอร์เลสกันแล้วนะครับเลนส์ Sigma 1750 f2.8 ตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยราคามันโดนฟิกไว้ประมาณสัก 5-6 พันอยู่หลายปีเลยนะปัจจุบันนี้ราคาก็ลงมาเหลือประมาณ 4-5 พันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่มือใหม่เนี่ยสามารถเข้าไปหาซื้อมาใช้งานได้ง่ายคือผมบอกเลยนะ 17-50 2.8 เป็นเลนส์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะเป็นเลนส์ที่คุ้มค่าสำหรับการนำไปใช้ในการรับงานถ่ายภาพนิ่งวิดีโอได้แต่ว่าต้องติดเป็นไมค์ไวเลสแทนนะครับคู่นี้เนี่ยผมใช้มาประมาณ5 ปีนะครับแล้วต่อไปครับเป็น Canon 90D นะ 90D เนี่ยผมซื้อตอนปี 2020 นะหลังจากกล้องมันออกมาแล้วปีนึงนะซื้อประกันร้านเหมือนกันนะครับราคาเท่ากันเลย 28,000 นะครับแต่ว่าผมก็ใช้งานมันมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรนะครับแล้วปัจจุบันนี้ราคากลางของ 90D ผมยังแอบตกใจอยู่นะว่าราคามันยังแตะแบบประมาณ 20,000 ถึง 10,000 ปลายๆอยู่เลยนะ 90D นี่จริงๆผมคิดว่ามันราคาเนี่ยควรจะอยู่ประมาณสัก 15,000-16,000 แล้วแต่ว่าราคามันก็แอบแข็งอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Canon 90D นะครับอาจจะด้วยเพราะว่ามันเป็นรูปทรง DSLR ด้วยนะครับและปัจจุบันนี้นะคนหันมาถ่าย 4K กันเยอะคือสเปค 4Kของ 90D เนี่ยผมว่ามันเอาไปใช้งานจริงได้แล้วมันไม่ร้อนด้วยแล้วสีสันมันสวยด้วยนะแล้วไฟล์ดีด้วยนะสำหรับ Canon 90D นะครับผมยังค่อนข้างชอบกล้องเซตคู่นี้อยู่เลยนะมันเป็นเซตที่ผมใช้ทำอาหารกินมาอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ Full Frame นะครับคู่นี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วราคาก็ตกอยู่ประมาณ
ต้นๆนะครับสำหรับกล้องกับเลนส์คู่นี้นะถ้าเกิดให้ผมตีนะครับก็อยู่ประมาณนั้นนะครับจากราคามือหนึ่งที่ผมซื้อเมื่อประมาณ5ปีก่อนเนี่ยรวมๆประมาณ 40,000 นะปัจจุบันเนี้ยคู่เนี้ยราคามันก็ตกไปประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับทีนี้นะครับอุปกรณ์พวกนี้นะเป็นอุปกรณ์ที่ผมมาคุยกันเรื่องราคาในวันนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันจะมีปัจจัยอย่างอื่นด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะบางทีเรื่องเลนส์ค่ายเลนส์นอกค่ายเนี่ยมันก็เกี่ยวด้วยนะครับและถ้าเป็นของ Canon เนี่ยมันจะมีเลนส์ RF หรือ EF ด้วยนะถ้าเลนส์ RF เนี่ยผมรู้สึกว่าเลนส์มันราคาค่อนข้างที่จะแข็งอยู่ประมาณนึงเลยนะอย่างพวกเลนส์ขอบเงินเนี่ยผมเห็นราคามือ2เนี่ยมันก็เกาะแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆอยู่แล้วนะอย่างเช่น Canon RF 85 f2 นะครับตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยราคามันอยู่ประมาณ 22,900 นะครับพอเขาขายมือ2เนี่ยราคามันก็อยู่ 16,000-17,000 มันเหมือนว่าประกันมันยังเหลืออยู่นะครับเขาก็สามารถขายในราคาที่ลดลงมานิดๆหน่อยๆได้นะครับแต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับราคากลางเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเห็นอยู่มาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับแล้วผมคาดว่าราคามันก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะเว้นแต่ว่าเขาจะออกเลนส์ละลายหลังในระยะใกล้เคียงกันที่มันดีกว่าและดูคุ้มค่ามากกว่านะครับเลนส์ตัว 85 f2 เนี่ยราคาก็ถึงจะร่วงลงมาครับแล้วต้องอย่าลืมเรื่องกล้องกับเลนส์นะครับที่เป็นประกันร้านและประกันศูนย์กันด้วยนะครับประกันร้านประกันศูนย์ก็มีผลต่อด้านราคาเหมือนกันนะครับแต่อาจจะมีผลต่อด้านราคาประมาณ 5%-10% นะครับอันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่บุคคลที่จะเลือกซื้อไปใช้งานกันแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนครับก็สำหรับความคิดของผมนะผมก็ยังรู้สึกว่ากล้องและเลนส์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่น่าลงทุนณปัจจุบันนี้นะครับในขณะที่อุปกรณ์ทุกเทคโนโลยีอื่นๆน่ะมันราคาสูงขึ้นนะถ้าใครที่ไม่ได้จำเป็นซื้อพวกคอมหรือพวกมือถือใหม่นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าคุณเอาเงินมาลงทุนกับพวกกล้องหรือเลนส์เนี่ยผมว่ามันจะคุ้มค่ามากกว่านะครับโดยเฉพาะเลนส์นะผมว่าเลนส์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่น่าลงทุนมากๆอยู่แล้วนะครับคือคุณซื้อไปคุณไม่ได้ใช้กับแค่กล้องแค่ตัวเดียวแน่นอนคุณอาจจะไปใช้กับกล้องตัวอื่นเอาไปลองอะไรอย่างอื่นได้หลากหลายอย่างนะครับและกล้องกับเลนส์เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ซื้อไปเพื่อใช้ในการถ่ายนะครับคุณสามารถซื้อเพื่อไปปล่อยเช่าด้วยผมเห็นราคาปล่อยเช่าก็ราคาดีอยู่นะแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องกล้องเลนส์หายหรือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องกล้องกับเลนส์แบบมีฝุ่นอันนั้นก็ต้องอยู่ที่การจัดการของเรานะครับในการเปิดร้านเช่าเลนส์นะครับจริงๆมันเป็นอาชีพหนึ่งนะที่ผมมองว่ามันทำรายได้ให้กับเราได้ค่อนข้างดีเลยลงทุนทีนึงแล้วปล่อยทำเงินในระยะยาวโดยที่เราไม่ต้องไปลงแรงอะไรกับมันมากครับมีแค่ดูแลเรื่องค่ารักษาอุปกรณ์และค่าเสื่อมอุปกรณ์ครับทีนี้ผมเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับกล้องกับเลนส์นะครับถ้าคุณซื้อมือหนึ่งมานะครับแล้วพอคุณเอามาใช้แค่นิดเดียวนะครับราคากล้องและเลนส์เนี่ยมันจะตกไปประมาณ 20% นะครับอันนี้ตีราคากลมๆนะอย่างเช่นคุณซื้อมา20,000พอคุณแค่แกะมาแล้วเอามาใช้งานนะถ้าคุณแค่แบบแกะมาแล้วใส่กล้องไปกลึกนึงเนี่ยคุณอาจจะราคาตกไปแล้ว 10% สมมติคุณแบบคุณใส่ปุ๊บคุณไม่อยากใช้ต่อเนี่ยพอคุณเอาไปขายต่อในตลาดเนี่ยอาจจะต้องมีราคาลงไปประมาณ 10% นะคนถึงจะสนใจมาซื้อนะครับแต่ถ้าคุณเอาไปใช้งานแล้วสักประมาณ 2-3 วันเหลืออาทิตย์นึงเนี่ยราคาอาจจะตกไปประมาณ 20% นะครับอาจจะเอาคุณซื้อมา 20,000 ราคาจะเหลือประมาณสัก16,000 ถึง 17,000 ประมาณนี้นะครับแต่ว่าราคา 16,000 17,000 เนี่ยมันจะค่อยๆร่วงไปเรื่อยตามสภาพการใช้งานของคุณนะครับแล้วมันก็จะคงที่อยู่ยาวเลยนะครับถ้าเกิดเลนส์คุณประกันเหลือถ้าเลนส์คุณประกันหมดก็จะลงไปอีกนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะคงที่ยาวนะครับคืออุปกรณ์กล้องแล้วก็เลนส์เนี่ยผมเห็นมันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับกับใครที่เพิ่งซื้อมามือหนึ่งแล้วเพิ่งมาลองแกะใช้ครับกับเรื่องอุปกรณ์กล้องและเลนส์ครับใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทางด้านลิงก์คลิปนี้เลยครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ